สวัสดีครับที่เห็นด้านล่างตรงนี้เป็นสมาร์ทปลั๊กนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้เป็นแอป Smart Life ตัวนี้จะเป็นแอป Smart Life รุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นแอป EV-Link จากค่าย Sonoff นะครับปกติแล้วการใช้งาน Smart Plug ก็จะมี2สถานะใหญ่ๆก็คือเสียบค้างเอาไว้แล้วก็เปิดใช้งานนะครับปกติแล้วถ้าไม่ได้เปิดใช้งานก็เสียบค้างเอาไว้จะเชื่อมต่อ Wi-Fi เสมอนะครับหลังจากที่เราพร้อมใช้งานก็เปิดใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้ได้สถานะจะมีอยู่เท่านี้นะครับมาดูกันว่ากรณีที่เราเสียบค้างเอาไว้เนี่ยจะกินไฟหรือเปล่านะครับผมจะลองให้ดูทีละตัวนะครับตอนนี้เสียบไฟแล้วนะครับสถานะยังไม่ได้เปิดสังเกตดูกำลังวัตต์ไม่มีนะครับสีเหลืองเป็นศูนย์กระแสไม่มีนะครับถือว่าไม่มีการกินไฟนะครับสำหรับตัวนี้ผมเปิดใช้งานมีการดึงกำลังไฟไปเลี้ยงวงจรในนี้แต่ยังไม่เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับการกินไฟอยู่ที่ประมาณ1วัตต์ตีคร่าวๆเป็นประมาณ 1.05 วัตต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าตารางคำนวณอีกทีหนึ่งมาดูตัวที่2ครับตัวนี้เป็นแอป Smart Life เช่นเดียวกันในนามทูย่านะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนตอนสถานะปิดกำลังไฟไม่มีก็คือไม่กินไฟนั่นเองนะครับไฟเลี้ยงวงจร Wi-Fi น้อยมากๆถือว่าไม่มีความเคลื่อนไหวก็คือมันน่าจะน้อยกว่า1 บาทนะครับ1เดือนนะเสียบทิ้งไว้ได้เลยยืนยันตามนี้พอเปิดใช้งานครับพร้อมจ่ายไฟวงจรตัวนี้ไม่มีการกินไฟเหมือนเดิมเปิดกับไม่เปิดสถานะเหมือนไม่มีการดึงไฟเลยนะครับหรือดึงน้อยมากๆกำลังวัตต์ไม่ขึ้นนะครับรุ่นนี้แนะนำเลยตัวที่2ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีผมก็ใช้ตัวนี้อยู่หลายตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น EV-Link นะครับตัวนี้เป็น Sonoff นะลองเสียบทดสอบสถานะ Wi-Fi ติดกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับเข้าสู่โหมด Standby ถ้า Wi-Fi นิ่งเนี่ยตัวนี้ก็ไม่กินไฟครับสถานะเขาปิดไม่ได้ดึงไฟอะไรเลยเหมือนกันทุกตัวเสียบทิ้งเอาไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้ไม่กินไฟครับค่าไฟก็เปรียบเสมือนเป็นศูนย์นั่นเองแต่จริงๆก็อาจจะมีการกินบ้างนิดหน่อยถือว่าไม่นับนะครับเพราะว่าการวัดไฟเนี่ยไม่มีเวลาเราเปิดใช้งานครับตัวนี้ตอนเราเปิดนะถ้าเปิดทิ้งไว้จะมีการกินไฟแอบกินไฟประมาณ 1.1 วัตต์เทียบกับรุ่นนี้ตัวนี้ก็คือประมาณ 1.1 นะครับ 1.05 ถึง 1.1 โอ้โหก็ถือว่ากินพอสมควรนะลองคิดคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะประมาณเดือนละ5 บาทนะครับเดี๋ยวผมเข้าตารางคำนวณอีกทีนึงนะครับถือว่าสรุปง่ายๆคือตัวเนี้ยที่เป็นสมาร์ทปลั๊กแบบนี้นะครับถ้าเกิดเปิดจะมีการกินไฟเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดปิดคือเสียบทิ้งไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้โดยที่เราไม่ได้เปิดใช้งานเนี่ยไม่กินไฟนะครับเสียบไว้เลยมีกี่ตัวก็ถือว่าอาจจะไม่กินไฟไม่นับด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้ามีการเปิดเมื่อไหร่เนี่ยตัวนี้จะมีการกินไฟ 1.05 วัตต์ถึง 1.1 วัตต์เดี๋ยวผมตีแม็กตีค่าสูงสุดนะครับ 1.1 วัตต์แล้วเราไปเข้าสู่ตารางคำนวณกันว่าจะกินไฟเดือนละเท่าไหร่นะครับผมเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาเช่นเดิมนะครับตัวแรกเป็นทูย่าสมาร์ทไลท์ทรงเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวที่2เป็นทูย่าสมาร์ทไลท์ทรงรีสุดท้ายเป็น Sonoff EV-Link ทรงเหลี่ยมนะครับเวลาที่เราเสียบไฟไว้สังเกตง่ายๆถ้าไม่ได้เปิดนะครับทุกตัวจะขึ้น0 วัตต์หมดเลยคือไม่กินไฟนะครับไม่นับนะก็ถือว่าโอเคค่อนข้างประหยัดนะครับเสียบเอาไว้ได้เลยแต่พอเราเปิดใช้งานมันจะมีไฟแฝงแค่เปิดนะครับโดยไม่ได้เชื่อมต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะแต่ถ้าเกิดเชื่อมต่อเนี่ยก็คิดกำลังเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะครับถ้าเกิดเราเปิดไว้เฉยๆเนี่ยแค่ตัวสมาร์ทปลั๊กเองก็กินไฟแล้วครับตัวนี้กินไฟที่ 1.05 วัตต์ชั่วโมงนะครับเขาคิดเป็นต่อชั่วโมงนะสูตรตัวนี้เป็นการคิดค่าไฟ1 เดือนนะครับผมแปลงให้เป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงก็คือหน่วยต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือ 1.05 หารด้วย 1,000 นี่คือจำนวนหน่วยพอ1 วันก็คูณด้วย24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็คิดเป็น1 เดือนก็คูณด้วย30ปรากฏว่า1 เดือนเนี่ยกินไฟ 0.756 หน่วยนะครับไม่ถึงหน่วยนะถ้าเราคิดค่าไฟขั้นสูงสุดหน่วยละ5 บาทนะครับจริงๆอาจจะไม่ถึงแล้วแต่บ้านนะครับผมคิดที่5 บาทก็เอา5 บาทมาคูณก็จะได้ 3.78 บาทต่อเดือนต่อตัวนะครับถ้าเกิดใช้แบบนี้อยู่นะก็จะต้องจ่ายเท่านี้
พอคิดเป็นต่อปีคูณด้วย12เดือนนะครับก็ประมาณ45บาทนะครับส่วนตัวกลางพิเศษมากๆเลยนะครับผมก็เพิ่งทราบว่าถึงแม้ว่าเราจะเสียบแล้วเปิดหรือไม่เปิดมันไม่กินไฟนะครับแบบนี้ดีมากๆรู้สึกว่าก็น่าใช้นะเราจะเสียค่าไฟเฉพาะเครื่องชาร์จไฟฟ้ามันไม่มีค่าไฟแอบแฝงที่ตัวสมาร์ทปลั๊กแอบกินไฟนะครับตัวสุดท้ายส่วนน้ำ EV-Link เวลาที่เราเปิดทิ้งไว้เฉยเนี่ยเขาก็จะกินไฟ 1.1 วัตต์นะครับคำนวณออกมาเป็นต่อหน่วย 0.792 หน่วยต่อเดือนนะครับคูณด้วย5ก็จะกลายเป็นราคาใกล้เคียงกันก็คือ 3.96 บาทต่อเดือนต่อปี 47 บาทจุด52 สตางค์นะครับต่อปีนะครับทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีสมาร์ทปลั๊กทุกตัวนะที่มันกินไฟนะครับมีตัวกลางเนี่ยถึงแม้จะเปิดและไม่เปิดมันก็ไม่กินไฟไม่มีค่าไฟแฝงนะครับโดยปกติคือระดับหนึ่งพอใจอยู่แล้วก็คือเราไม่ได้จ่ายค่าไฟกรณีที่เราเสียบเอาไว้เฉยๆเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่าไฟเขาน้อยมากนะครับจริงๆก็อาจจะมีอยู่หรอกนะแต่มันน้อยมากก็เลยไม่คิดตัววัดไฟมันไม่ขึ้นนะครับแต่พอเราเปิดไฟเนี่ยมันมีบางตัวที่แอบจ่ายค่าไฟแฝงผมไม่แน่ใจว่ามันลอสหรือมันวงจรเนี่ยเขากินไฟตรงไหนนะครับแต่มันกินไฟ1วัตต์ตลอดเวลาที่เราเปิดหมายความว่าถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณ10วัตต์มันก็กลายเป็น11วัตต์ 11.1 วัตต์มันบวก 1.1 วัตต์เข้าไปด้วยนะครับค่าไฟที่เราจ่ายไปกับอุปกรณ์ตัวเนี้ยตอนนี้ที่เปิดใช้งานก็คือ47บาทต่อปีถ้าเกิดคุณมีสวิตช์รุ่นนี้อยู่10ตัวคุณก็ต้องจ่ายแฝงไปด้วย470บาทนะครับต่อปีนะรุ่นนี้นะพอเปิดใช้งานนะครับก็เป็นข้อมูลที่เอามาแนะนำเอามาเพิ่มให้นะครับสำหรับท่านใดที่เคยอยากรู้นะครับว่าตัวสมาร์ทปลั๊กมันกินไฟหรือเปล่าจริงๆมันมีรุ่นที่กินและมีรุ่นที่ไม่กินให้เห็นนะครับก็เอาสรุปมาตามนี้ผมมีใช้ประมาณ 3-4 รุ่นก็เอามาให้ดูประมาณ3ตัวรุ่นที่เป็นสมาร์ทปลั๊กรุ่นนี้แต่จริงๆมียี่ห้ออื่นด้วยนะครับก็ลองวัดคร่าวๆตามคลิปนี้แล้วคำนวณดูก็จะเห็นภาพนะครับถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมทดสอบเพิ่มแล้วก็มาแจ้งเพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ